ว่าตรงใช่ที่รถชนกันนะอะไรก็ย้ายมานานแล้วก็แต่7 เดือนเนี่ยผมเพิ่งย้ายมาได้ยินคนบอกว่ามาใหม่เนี่ยอยากให้ชี้แจงประชาชนนิดนึงว่าตอนนี้ตอนอยู่ที่ไหนว่าเขามองกันเรื่องเขามองมันติดไม่กิโลห้าไปแน่เรื่องกิโลห้าใช่เพราะว่าตอนนี้กิโลห้าเนี่ยอยู่ที่หนังสือเนี่ยผมทำมาที่แฝงทำมาที่การไฟฟ้ารอที่จะขึ้นแต่เมื่อวานเนี่ยได้เรื่องที่ประสานกันเบื้องต้นแล้วกับผู้ปฏิบัติก็คือช่างที่เขาแฝงว่าเป็นของการไฟฟ้าเขาโทรประสานมาเขาโทรประสานมาเนี่ยคือเขาแจ้งข่าวผมเท่านั้นแต่คนที่เขาประสานจริงๆก็คือหัวหน้าไฟฟ้ากับหัวหน้าอำนวยความปลอดภัยของแสงเขาจะเป็นคนรับผิดชอบเรื่องนี้แต่ผมเป็นเจ้าของพื้นที่เฉยๆใจงานไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นตรงได้แต่ว่าเราคุยกันมาแล้วตอนนี้หมายถึงว่าแฝงเนี่ยเขาอนุมัติแล้วไม่แฝงเขาทำหนังสือมาถึงการไฟฟ้าเขารอจ่ายตังค์อยู่แล้วยังไงแฝงนี่เขาอนุมัติตลอดเวลาอยู่แล้วแต่ว่าตรงนี้ทางนี้แจ้งไปแฝงก็แจ้งมาแล้วว่าขอให้การไฟฟ้าเนี่ยดำเนินการโดยจัดหาหม้อแปลงมาใหม่หม้อแปลงก็เอาของเราที่มีของเราอยู่ของทางหลวงหม้อแปลงนี่เป็นทรัพย์สินของทางหลวงแต่ทางหลวงไม่สามารถไปทำอะไรได้ไม่รอบว่าเราอธิบายกันมารอบแล้วว่าเรื่องการดำเนินการตรงนี้เป็นเรื่องของทางไฟฟ้าทีนี้แต่ที่การไฟฟ้าพร้อมแล้วพร้อมแล้วเมื่อติดขัดอะไรติดขัดที่การไฟฟ้าติดขัดที่ไฟฟ้าก็ต้องมีการนัดดับไฟมีเขาก็ต้องมีขั้นตอนของเขานะครับเราก็ต้องเข้าใจเราก็เข้าใจแล้วแหละแต่ว่าเขามีขั้นตอนคือ1เขาต้องดูวันเวลาดับไฟที่เพราะว่าลายเนี่ยมันต้องดับต้องนัดดับเวลาจะยกขึ้นยกลงเนี่ยมีน้อยต้องมีเป็นชั่วโมงจะดับประมาณ2 อาทิตย์แล้วนะใช่กลางคืนอันตรายใช่อันตรายมากเพราะว่าเดิมเราก็คิดว่าเป็นอุปกรณ์ของแฝงที่เสียพอทิ้งไปทิ้งมาก็แฝงมันมีน้ำมันรั่วน้ำมันก็จะมีน้ำมันจะมีแถบอยู่มีรูระบายถ้ามันต่ำกว่านี้มันจะระเบิดใช่คืออันนี้สรุปว่าต้องเปลี่ยนหม้อแปลงหม้อแปลงเนี่ยทางนี้ก็มีอยู่แล้วหม้อแปลงเรามีอยู่แล้วเพราะว่าไม่ต้องไปซื้อของการไฟฟ้าไม่ต้องซื้อแค่รอคุณมาเปลี่ยนแต่เขาประสานมาแล้วหลักมาก็จะดูขั้นตอนเรื่องที่สุดแฝงไม่เกี่ยวแล้วแฝงก็รอมีหน้าที่จะไปติดตามก็คงไม่ต้องแล้วที่แฝงอ่ะเลยไปแล้วการไฟฟ้าอย่างเดียวเลยตอนนี้ว่าจะนัดหมายเมื่อไหร่เมื่อวานเนี่ยแกโทรมาเมื่อวานนี้ผมก็ปรึกษากับพี่ตำรวจแล้วว่าผมจะปิดแยกก่อนแต่พอปิดแยกมันน่าจะปิดหมายถึงว่าปิดไม่ให้อยู่ตรงนี้มันก็ปลอดภัยนะปลอดภัยเลยต้องถ้าจริงๆเนี่ยการปฏิบัติไปกับคนประมาณนี้รู้สาเหตุแล้วแต่ว่าแต่ละที่มันก็ไม่เหมือนกันปิดที่ไปอยู่ในนี้ไหนประเด็นถัดไปกับดูเดินถัดไปประเด็นทางนี้กับดูเดินมองว่ากลางวันไม่เท่าไหร่นะอยากกลางคืนนะกว่านี้เรื่องมวลชนมีอะไรถามไหมก็ประชาชนจะได้ฟังด้วยเลยก็เลยอธิบายไปแล้วตั้งแต่รอบที่แล้วผมเข้าใจแล้วขั้นตอนการเพิ่มการเป็นการดำเนินการไม่ได้เกี่ยวหมวดแล้วก็มีอุปกรณ์มีอะไรนะเราก็เป็นตัวประสานตัวประสานชาวบ้านก็รู้บ้างไม่รู้บ้างวันนี้เขาถามมาเยอะมากครับหลายท่านก็ส่งมาให้เราให้ผมรู้ก็ด้วยความเป็นห่วงมันจะได้รู้ว่าตอนนี้ทางหน่วยเขาดำเนินการแล้วนะนู่นนี่นั่นนะมันติดขัดอยู่ตรงไหนหน่วยติดขัดจะมากลัวกระทบไม่ได้หรอกคุณทำไมไม่ทำนะใช่ไหมนานเกินไปไหม2 อาทิตย์ไม่ใช่เกิดปุ๊บเรามาปั๊บเนี่ยหรือว่าท
การให้ก่อน หรือว่าความเขาเรียกว่าอะไรนะอ๋อเพิ่งประสานในวันนี้ แล้วทีเนี้ยเขาจะจ่ายตามเราใช่ไหมคะ มันไม่ต้องรับผมต้องรับไปเอง ต้นนะคะวันนี้ทางหลวงเพิ่งโทรไปหาหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการ ใช่พี่ แจ้ง มาจากที่นู่นแหละ ใช่แจ้งว่าเขามีหม้อแปลงของเขาเป็นหม้อแปลงเฉพาะรายขอให้ดำเนินการให้ก่อนปัจจุบันเขายังไม่จ่ายเงินแล้วนะทีเนี้ยกิจการยินดีที่จะไปดำเนินการให้ขอแค่อุปกรณ์เขาพร้อมแต่เนื่องจากพรุ่งนี้เรามีแผนดับไฟของเราอยู่ ถ้าช่วงเช้ากิจการสามารถดำเนินการเสร็จแล้วบ่ายทางหลวงมีหม้อแปลงพร้อมกิจการจะเข้าไปดำเนินการให้ก่อนแล้วก็เรียกเก็บรายจ่ายตามหลัง เยี่ยมมาก ก็ขึ้นอยู่การประสานกันแล้วอันนี้ทางผู้มีอำนาจสั่งการแล้ว ครับ แต่เดี๋ยวผมนัดรายงานผู้การตามนี้ โอเคปัน อ๋อก็ถ้าเกิดเขามาจ่ายมันก็ดีเราก็สบายใจเรื่องค่าใช้จ่ายเนาะ เขาบอกว่ามันไม่ได้มากประมาณ10,000 กว่าบาท ใช่แค่ดำเนินการอะ ใช่ถอดออกเอาอันใหม่ไปติด อ่า เพราะว่ามันเป็นหม้อแปลงเขาเอง อ่า ใช่ประมาณนั้น หนูเชื่อว่าอันเนี้ยระดับผู้ปฏิบัติน่าจะมีต้องมีเบอร์คอนแทคกันอยู่แล้ว เพราะงั้นน่าแจ้งเขาได้เลยว่า หน้าขวด ให้เขาคุยกับหัวหน้าขวดได้เลยว่าหนูคุยกับหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการเรียบร้อยแล้วว่าถ้าพรุ่งนี้กิจการดับไฟเสร็จทันช่วงบ่ายถ้าทางหลวงเอาหม้อแปลงของตัวเองมาตั้งตรงที่ได้ เราเองก็สอบความเข้างานที่ช่วงบ่าย แต่ถ้าพรุ่งนี้ไฟฟ้าเกิดเหตุฝนฟ้าก็เรานู่นนั่นนี่เราทำงานของเรายืดเวลาไปก็อาจจะขออนุญาตเป็นวันรุ่งขึ้น ได้ เนาะ ก็2 วัน 2 วัน 3 วันไม่ ใช่ ถือว่าเร็ว